ลำมาดูบอลนะคะมาดูบอลนะคะดูนี่ดูอายไหมคะอายเลยเมื่อกี้มันตดด้วยเสียงเข้ามาตามเป็นแสนพูดอย่างนี้ได้ไงมีเอารถออกไปอย่ามาใช้ไม่หมอกดูเนี่ยหมอกไม่เอาต้องทำใจนะ